สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านออกเสียงในบทที่2ใจหายกันนะคะนักเรียนเห็นภาพนี้ในหนังสือเรียนกันไหมคะในภาพนี้มีอะไรบ้างไหนลองบอกครูซิอืมีภาพโบสถ์ภาพเจดีย์มีต้นไม้แล้วก็มีผู้คนมากมายเอ๊ะแต่ว่าที่นี่ที่ไหนกันนะจะใช่ที่วัดหรือเปล่าแล้วคนมากมายเหล่านี้เขามาทำอะไรกันเรามาติดตามพร้อมกันในเนื้อเรื่องใจหายกันเลยค่ะใจหายเช้าวันนี้ลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างทั้งหมดมาประชุมกันที่ลานวัดภูผาน้ำใสและเด็กๆอีกหลายคนตามพ่อไปด้วยลุงกำนันบอกว่าฝนตกหนักทำให้ดินบนภูเขาถล่มต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมากทางการเกรงว่าถ้าฝนตกหนักซ้ำอีกเกิดน้ำป่าไหลบ่าต้นไม้จะไหลตามน้ำลงมาด้วยทำให้หมู่บ้านข้างล่างเสียหายจึงต้องการว่าจ้างช้างไปลากต้นไม้ที่ล้มมารวมไว้ในที่ปลอดภัยใครจะไปทำงานนี้ให้มาลงชื่อไว้หลังจากลงชื่อแล้วควานโพพ่อของภูผาและควานมิ่งพ่อของน้ำใสยืนคุยกันอยู่ครู่หนึ่งจึงเดินกลับมาหาเด็กทั้งสองพ่อเอามือโอบไหล่ภูผาแล้วพูดว่า พ่อต้องไปทำงานไกลไปนานมากไม่มีใครฝึกลูกช้างพ่อเลยจะพาใบโบกใบบัวไปปางช้างหลวงซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้างของจังหวัดใบโบกใบบัวจะได้เก่งมากขึ้นภูผาจะว่ายังไงล่ะภูผาใจหายหน้าเสียทั้งลูกคนลูกช้างไม่เคยอยู่ห่างกันเลยน้ำใสยื่นมือมาจับแขนภูผามองหน้าให้กำลังใจพ่อพูดต่ออีกว่าปางช้างหลวงอยู่ไม่ไกลนั่งรถไป2 ถึง 3 ชั่วโมงก็ถึงแล้วถ้าภูผาอยากไปหาเพื่อนเมื่อไรพ่อก็จะพาไปภูผารู้สึกดีขึ้นแล้วพ่อจะพาใบโบกใบบัวไปเมื่อไรครับภูผาถามวันมะรืนนี้ไปพร้อมกับขบวนของพ่อเดินลัดป่าไปแวะส่งใบโบกใบบัวที่โรงเรียนฝึกลูกช้างก่อนแล้วพ่อจึงจะไปทำงานพ่อตอบภูผาและน้ำใสมองหน้ากันทำตาโตแล้วพูดออกมาพร้อมๆกันขอไปด้วยครับขอไปด้วยค่ะ พ่อของเด็กทั้งสองมองหน้ากันบ้างก่อนจะพยักหน้าตกลงเด็กๆที่อยู่บริเวณนั้นเมื่อรู้ข่าวว่าใบโบกใบบัวจะต้องไปอยู่ปางช้างหลวงต่างใจหายอยากจะเล่นกับเพื่อนช้างก่อนจากกันจึงตกลงพาลูกช้างไปเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งเหมือนเคยเพื่อนเด็กเพื่อนช้างเตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานยิ่งกว่าทุกครั้งเล่นกันนานจนเด็กๆหมดแรงขอนั่งพักจู่ๆน้ำใสก็ตีขาตัวเองดังเพียะตะโกนเสียงดังคิดออกแล้วเรามาทำบ่อทรายให้เพื่อนเราเล่นดีกว่าแล้วน้ำใสก็อธิบายวิธีการทำให้เพื่อนๆฟังบางคนรับอาสากลับไปเอาเสียมและถังน้ำที่บ้านน้ำในแม่น้ำไม่เต็มฝั่ง
พื้นทรายมีน้ำขังเป็นแอ่งๆเด็กๆเลือกแอ่งที่ใหญ่ที่สุดใช้เสียมขุดพื้นทรายในแอ่งให้ร่วนซุยจนแอ่งน้ำกลายเป็นบ่อทรายแฉะๆใบโบกใบบัวโบกหูแกว่งหางวิ่งลงบ่อทรายใบบัวนอนตะแคงดิ้นพลิกตัวไปมาใบโบกใช้ท้องไถขาถีบทรายขึ้นลงให้ทรายเกาช่วยแก้คันเด็กๆช่วยกันตักน้ำสาดลูกช้างเสียงลูกช้างร้องเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊กอย่างสนุกสนานและมีความสุขภูผาและเพื่อนๆเข้ามากอดลูกช้างภูผาลูบหัวเพื่อนช้างเบาๆเพื่อนรักเพื่อนเล่นเราจะได้เล่นกันอย่างนี้อีกไหมคิดแล้วใจหายหลังจากอ่านเรื่องใจหายกันไปแล้วคราวนี้นักเรียนมาช่วยกันตอบคำถามคุณครูได้ไหมคะจากบทเรียนนี้ใครใจหายบ้างนักเรียนคิดว่าใครใจหายบ้างคะและคำตอบก็คือภูผาน้ำใสและเพื่อนๆนั่นเองค่ะเด็กๆต่างใจหายเมื่อรู้ว่าจะต้องจากกันกับลูกช้างใบโบกและใบบัวต้องไปอยู่ที่ใดที่ไหนคะนักเรียนถูกต้องแล้วค่ะปางช้างหลวงนั่นเองค่ะปางช้างหลวงเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไรคำตอบก็คือเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้างของจังหวัดที่ใบโบกและใบบัวจะต้องไปอยู่นั่นเองค่ะเด็กๆเล่นกับลูกช้างก่อนไปอย่างไรอ่านเนื้อเรื่องกันไปแล้วจำได้บ้างไหมคะคำตอบก็คือเด็กๆพาลูกช้างไปเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งและทำบ่อทรายให้ลูกช้างเล่นมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนคิดว่าใบโบกใบบัวอยากไปอยู่ที่อื่นหรือไม่เพราะเหตุใดนักเรียนแต่ละคนคิดว่าอย่างไรกันบ้างคะแต่ถ้าเป็นคุณครูคิดว่าใบโบกใบบัวก็คงไม่อยากไปอยู่ที่อื่นหรอกค่ะเพราะว่าอยู่ที่นี่เขามีภูผามีน้ำใสและก็มีเพื่อนๆคอยดูแลคอยเล่นเป็นเพื่อนเขาทำให้เขามีความสุขค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของการเรียนแล้วนะคะสำหรับการอ่านออกเสียงเรื่องใจหายนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยการฝึกอ่านบ่อยๆและทำใบงานด้วยนะคะพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ